ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดแต่อยู่ตรงที่ใจเรากระทบโลกเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเข้าวัดทุกอาทิตย์นั่งสมาธิฟังธรรมสวดมนต์เป็นประจำแต่พอมีใครพูดไม่ถูกใจกลับโกรธทันทีในขณะที่บางคนแทบไม่มีเวลาเข้าวัดแต่เวลาเจอปัญหากลับมีสติรู้ทันอารมณ์ไม่ปล่อยให้ความโกรธพาตัวเองไปทำร้ายใคร แล้วแบบไหนกันแน่คือคนที่กำลังปฏิบัติธรรมคำตอบอาจทำให้เราเปลี่ยนมุมมองต่อคำว่าปฏิบัติธรรมไปตลอดชีวิตหลวงพ่อชาสุภัทโทสอนให้เราเห็นว่าการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่เราอยู่ในวัดนานแค่ไหนแต่วัดกันที่เมื่อใจถูกกระทบแล้วเรารู้ทันมันหรือไม่ธรรมะเกิดขึ้นตรงไหนเวลาคุณเห็นสิ่งที่ชอบใจเกิดความพอใจเวลาคุณได้ยินคำพูดที่ไม่ชอบใจเกิดความโกรธเวลามีใครตำหนิใจก็เกิดความน้อยใจเวลามีใครชมใจก็เกิดความสุขตรงนั้นแหละคือสนามปฏิบัติธรรมเพราะถ้าเราเดินจงกรมแล้วใจสงบแต่พอกลับบ้านเจอคนพูดไม่ถูกใจแล้วระเบิดอารมณ์ทันทีนั่นแสดงว่าเรายังไม่ได้เห็นใจของตัวเองอย่างแท้จริงเอกสารธรรมะของหลวงพ่อชาชี้ว่าการเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิเป็นเพียงรูปแบบภายนอกแต่การปฏิบัติจริงเกิดขึ้นเมื่อเราเผชิญกับอารมณ์และการกระทบในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นคนที่ทำให้เราโกรธอาจไม่ใช่ศัตรูของเราแต่อาจกำลังเป็นครูสอนธรรมะให้เราลองสังเกตตัวเองในชีวิตจริงสมมุติว่าเจ้านายพูดกับเราว่างานที่คุณทำยังไม่ดีพอทันทีที่ได้ยินใจอาจเริ่มร้อนฉันทำดีที่สุดแล้วนะจากนั้นความคิดก็เริ่มทำงานเจ้านายไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเลยทำไมต้องพูดแบบนี้คราวหน้าจะไม่ช่วยแล้วสังเกตให้ดีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีแต่ใจสามารถสร้างเรื่องต่อไปได้อีกเป็นชั่วโมงถ้าไม่มีสติเราจะเชื่อทุกความคิดที่เกิดขึ้นและเมื่อเชื่อความคิดเราก็พูดตามความโกรธทำตามความโกรธแล้วสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาแต่ถ้ามีสติเราจะเห็นว่าตอนนี้กำลังโกรธตอนนี้ใจไม่พอใจตอนนี้กำลังคิดจะตอบโต้เพียงแค่รู้เรายังไม่ต้องรีบแก้ยังไม่ต้องรีบหนีและยังไม่ต้องรีบตอบโต้แค่รู้มันตามที่มันเป็นนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญญาสติคือการกลับมาเห็นใจตัวเองหลวงพ่อชาสอนว่าผู้มีสติสามารถเรียนรู้ธรรมะได้ตลอดเวลาเพราะไม่ว่าจะมองเห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นลิ้มรสหรือมีความคิดเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ใช้เรียนรู้ธรรมะได้ทั้งสิ้นดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องรอให้ชีวิตว่างไม่จำเป็นต้องรอเกษียณไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเพราะทุกลมหายใจคือโอกาสในการปฏิบัติกำลังขับรถรู้ตัวกำลังทำงานรู้ตัวกำลังกินข้าวรู้ตัวกำลังพูดรู้ตัวกำลังโกรธรู้ตัวกำลังเสียใจรู้ตัวและที่สำคัญคือรู้ว่าใจของเรากำลังเป็นอย่างไรเพราะเมื่อมีสติเราจะเริ่มเห็นความคิดความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองชัดขึ้นแล้วจะฝึกอย่างไรลองเริ่มง่ายๆตั้งแต่วันนี้เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นอย่าเพิ่งพูดว่าฉันโกรธลองเปลี่ยนเป็นกำลังมีความโกรธเกิดขึ้นอย่าเพิ่งบอกว่าฉันทุกข์ลองรู้ว่าตอนนี้ความทุกข์กำลังเกิดขึ้นในใจเพราะคำว่าฉันทำให้เราเข้าไปเป็นเจ้าของอารมณ์แต่การรู้ว่าอารมณ์กำลังเกิดขึ้นจะช่วยให้เราเริ่มเห็นว่าอารมณ์เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเปลี่ยนแปลงความโกรธมาได้ก็ไปได้ความเศร้ามาได้ก็ไปได้ความสุขมาได้ก็ไปได้ไม่มีอารมณ์ไหนอยู่กับเราตลอดไปอย่าปล่อยให้ล้อเกวียนแห่งความทุกข์หมุนต่อในเอกสารมีอุปมาเรื่องล้อเกวียนที่น่าสนใจมากล้อเกวียนหมุนไปเรื่อยๆก็ทิ้งรอยเกวียนติ๋งต่อไปเรื่อยๆเช่นเดียวกับชีวิตเราถูกกระทบโกรธพูดรุนแรงคนอื่นโกรธกลับเราโกรธมากขึ้นเกิดปัญหาใหม่แล้ววันต่อมาก็เกิดเรื่องแบบเดิมอีกนี่คือวงจรของความทุกข์
แต่ถ้าเมื่อใดเรามีสติแล้วหยุดวงจรตรงจุดที่ใจถูกกระทบถูกตำหนิรู้ทันโกรธรู้ทันอยากตอบโต้รู้ทันล้อเกวียนก็เริ่มหยุดหมุนเพราะเราไม่เติมเชื้อให้มันอีกต่อไปธรรมะไม่ใช่เรื่องที่ต้องจำแต่เป็นเรื่องที่ต้องเห็นเราสามารถอ่านหนังสือธรรมะได้เป็น100 เล่มจำคำสอนได้เป็น1,000 ประโยคแต่เวลาโกรธแล้วเราไม่เห็นความโกรธเวลาโลภแล้วเราไม่เห็นความโลภเวลาหลงแล้วเราไม่เห็นความหลงความรู้เหล่านั้นก็ยังไม่สามารถช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้อยู่ดีเพราะธรรมะที่แท้จริงต้องเห็นด้วยใจของตัวเองเห็นว่าเมื่อเราโกรธเราทุกข์อย่างไรเห็นว่าเมื่อเรายึดเราหนักอย่างไรเห็นว่าเมื่อเราปล่อยวางใจเบาอย่างไรเมื่อเห็นบ่อยๆปัญญาจะค่อยๆเกิดขึ้นและเมื่อปัญญาเห็นโทษของสิ่งใดอย่างชัดเจนการปล่อยวางก็จะไม่ใช่เรื่องฝืนใจอีกต่อไปปิดท้ายดังนั้นตั้งแต่วันนี้อย่าคิดว่าฉันไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเพราะถ้ายังมีเวลาหายใจเราก็ยังมีเวลาปฏิบัติธรรมไม่ต้องรอไปวัดไม่ต้องรอวันหยุดไม่ต้องรอให้ชีวิตไม่มีปัญหาเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้อาจเป็นบทเรียนธรรมะที่ดีที่สุดสำหรับเราเมื่อมีคนพูดไม่ถูกใจรู้ใจเมื่อมีความโกรธรู้ความโกรธเมื่อมีความอยากรู้ความอยากเมื่อมีความทุกข์รู้ความทุกข์เพียงรู้โดยไม่รีบตามมันไปแล้ววันหนึ่งเราจะเริ่มค้นพบว่าธรรมะไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยธรรมะอยู่ตรงตาเห็นหูได้ยินใจรู้สึกและอยู่ตรงหน้าเราในทุกลมหายใจเพียงแต่ที่ผ่านมาเราอาจอยู่กับธรรมะมาตลอดแต่ยังไม่เคยรู้มันจริงๆเท่านั้นเองเจริญในธรรมทุกๆท่านครับสวัสดีครับ